เราก็กลับมาตรงท่าเรือเกาะมุกชาวบ้านบอกว่าพยูนมาอยู่ที่ริมหาดตอนนี้นะครับเราเลยไม่รีรอขอขึ้นหอคอยไปชมพยูนสักหน่อยเห็นพยูน